ช่นเคยในวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวและประวัติความเป็นมาของไททานิคโศกนาฏกรรมครั้งยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติกันถ้าผมจะพูดถึงเรื่องราวเรือเดินสมุทรในโลกนี้ก็คงไม่มีอะไรที่จะยิ่งใหญ่และสมบูรณ์ไปมากกว่าเรือเดินสมุทรที่มีความใหญ่โตและอลังการงานสร้างที่มีชื่อว่าไททานิคไปได้อีกแล้วแหละครับเพราะอะไรนะเหรอก็เพราะว่าเรือไททานิคนั้นยิ่งใหญ่ในทุกๆด้านไงล่ะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของขนาดความหรูหราความสะดวกสบายจำนวนผู้โดยสารเรียกได้ว่าจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับจากเหตุการณ์ที่เราทราบกันดีอยู่แล้วก็คือไททานิคนั้นเกิดเหตุทำให้เรือลงไปนอนจมบนมหาสมุทรแอตแลนติกมากกว่า90 ปีผ่านไปแล้วหรือเป็น100 ปีแล้วมั้งแต่ไททานิคในปัจจุบันนี้นะครับก็ยังได้รับการกล่าวถึงอย่างยิ่งใหญ่และเป็นประวัติศาสตร์ที่น่าสลดใจอย่างยิ่งก็คือการจากไปโดยที่ไททานิคนั้นเพิ่งจะเริ่มเดินเรือในมหาสมุทรเพียงแค่เที่ยวเท่านั้นเองนะครับไททานิคมีประวัติศาสตร์มากมายให้พูดถึงผมคิดว่าต้องยาวแน่นอนผมก็เลยเจาะจงเฉพาะเนื้อหาที่รวบรัดเข้าใจง่ายและอินไปกับมันนะครับต้องบอกเลยนะครับภาพทั้งหมดในวิดีโอนี้เป็นภาพประกอบการบรรยายเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมอยากให้ทุกคนใช้จินตนาการเอานะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับเรือไททานิคนั้นนะครับถือได้ว่าเป็นเรือเดินสมุทรที่ขึ้นชื่อว่ามีขนาดใหญ่ที่สุดมีความแข็งแรงที่สุดมีความหรูหราที่สุดในยุคต้นศตวรรษที่20นะครับทุกคนต่างเชื่อว่าไททานิคนั้นเป็นเรือที่ไม่มีวันจมแต่นั่นเป็นความคิดที่ผิดเหตุการณ์กลับกลายเป็นตรงกันข้ามเพราะในการเดินเรือครั้งแรกของไททานิคเรือลำนี้ก็ได้ชนกับภูเขาน้ำแข็งจนถึงกับอับปางลงและมีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากกว่า 1,500 คนเลยทีเดียวนะครับทีนี้เรามาดูประวัติและความเป็นมาของไททานิคกันนะครับเมื่อวันที่11 ตุลาคมปีคศ 1911 ไททานิคนั้นถูกปล่อยลงน้ำเป็นครั้งแรกและกลายเป็นพาหนะที่ใหญ่ที่สุดในโลกในยุคนั้นโดยมีความยาว 268 เมตรกว้าง 28 เมตรและมีความสูงวัดจากท้องเรือถึงห้องควบคุมเรือที่อยู่บนดาดฟ้าถึง 30 เมตรเลยนะครับพิธีปล่อยเรือนั้นถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่และมีผู้เข้าชมถึง 100,000 คนในงานนี้นะครับหลังจากใช้เวลาตกแต่งหลายเดือนในที่สุดไททานิคก็กลายเป็นเรือเดินมหาสมุทรสุดหรูหราและมีน้ำหนักรวม 46,300 ตันสามารถบรรทุกผู้โดยสารและลูกเรือได้เต็มที่ถึง 3,547 คนและมีเครื่องยนต์ที่มีพลังมหาศาลถึง 46,000 แรงม้าส่วนมูลค่าในการสร้างเรือลำนี้หมดไปถึง 7,500,000 ดอลลาร์นี่ยังไม่รวมค่าตกแต่งอีกนะครับก็หมดไปอีก 2,500,000 ดอลลาร์ก็รวมทั้งหมดเป็น 10 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวต่อมาเมื่อวันที่ 10 เมษายน ปีคศ 1912 ไททานิคได้ออกเดินทางเที่ยวปฐมฤกษ์จากท่าเรือเซาท์แฮมป์ตันในประเทศอังกฤษซึ่งมีจุดหมายปลายทางก็คือเมืองนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาโดยผู้โดยสารเที่ยวนั้นนะครับประกอบด้วยบุคคลชั้นสูงซึ่งอยู่ในแวดวงสังคมของอังกฤษยุโรปและสหรัฐอเมริกาเป็นจำนวนมากไททานิคนั้นมีห้องชุดระดับ VIP ซึ่งมีดาดฟ้าชมวิวทิวทัศน์ส่วนตัวพิเศษนอกจากนี้แล้วเนี่ยยังมีสิ่งปนเปื้อนความสุขอีกหลายอย่างเลยนะครับอาทิเช่นมีห้องอบไอ้น้ำแบบตุรกีมีลานสำหรับเล่นสควอชซึ่งสิ่งพวกนี้เนี่ยจัดว่าเป็นเรื่องที่ทันสมัยมากในยุคนั้นเนี่ยและก็ยังมีสระว่ายน้ำบนเรือซึ่งถือว่าเป็นสระว่ายน้ำในเรือแห่งแรกของโลกเลยก็ว่าได้นะครับยังไม่หมดแค่นั้นยังมีห้องออกกำลังกายร้านตัดผมห้องสมุดคาเฟ่ส่วนในเรือมีการประดับประดาอย่างหรูหรารวมทั้งมีการนำต้นปาล์มจริงๆมาประดับอีกด้วยทำให้เรือเดินสมุทรลำนี้นะครับเป็นเรือสำราญที่หรูหราชนิดหนึ่งที่สายการเดินเรืออื่นๆตามไม่ทันเลยสายการเดินเรือไวท์สตาร์จัดการเดินทางรอบปฐมฤกษ์เรือไททานิคในวันที่ 10 เมษายน ปีคศ 1912 โดยเดินทางจากท่าเรือเซาท์แฮมป์ตันของประเทศอังกฤษไปยังเมืองนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาในการเดินทางรอบนี้นะครับเป็นการประชาสัมพันธ์เรือไปด้วยดังนั้นจึงมีบุคคลสำคัญและบุคคลในแวดวงสังคมของประเทศอังกฤษยุโรปและสหรัฐอเมริการ่วมเดินทางไปด้วยเป็นจำนวนมากรวมทั้ง PJ มอร์แกนเจ้าของไวท์สตาร์เจบูอิสเมย์ผู้จัดการไวท์สตาร์
รวมทั้งยังมีทอมัสแอนดรูวิศวกรอาวุโสอู่ต่อเรือฮา ซา แล ลี่ น ว่า ด์ มีบ่ และ วะ วูฟส์ผู้ออกแบบและควบคุมเรือไททานิกแต่ต่อมามอร์แกนนั้นเจ้าตัวขอยกเลิกการเดินทางกระทันหันเนื่องจากล้มป่วยจึงไม่สามารถเดินทางไปได้ส่วนกัปตันเรือไททานิกก็ไม่ใช่ใครอื่นที่ไหนนะครับเขาคือกัปตันเอ็ดเวิร์ดสมิธนั่นเองกัปตันสมิธเป็นกัปตันเรือที่เก่งกาจและมีค่าตัวแพงที่สุดในยุคนั้นนะครับแม้ไททานิกจะถูกออกแบบมาให้เป็นเรือที่ใช้ในฤดูกาลของปีแต่การเดินทางในช่วงนี้ก็ต้องระวังเป็นพิเศษเพราะทานน้ำแข็งของแถบกรีนแลนด์จะละลายและก่อให้เกิดภูเขาน้ำแข็งเคลื่อนตัวลงมาในมหาสมุทรแอตแลนติกตอนเหนือและลอยตามกระแสน้ำในมหาสมุทรลงมาทางใต้ซึ่งจะเป็นอันตรายแก่การเดินเรือก็เป็นได้นะครับและนี่คือการเดินทางเที่ยวสุดท้ายของไททานิกในเช้าวันเดินทางนะครับตามกฎหมายของเรือเนี่ยเจ้าหน้าที่ประจำเรือจะต้องมีการฝึกซ้อมในเรื่องของการใช้เรือชูชีพในกรณีฉุกเฉินการฝึกซ้อมในเช้านั้นนะครับทำขึ้นพอเป็นพิธีเท่านั้นดังนั้นเนี่ยจึงมีลูกเรือออกมาฝึกซ้อมเพียงไม่กี่นายแต่เดิมไททานิกถูกออกแบบมาให้มีเรือชูชีพ32ลำแต่ต่อมาถูกตัดออกเหลือเพียง20ลำนะครับพอถึงตอนเที่ยงเรือไททานิกก็ออกเดินทางจากท่าเรือเซาท์แฮมป์ตันเมื่อเรือเริ่มทะยานออกจากท่าก็หวุดหวิดจะเกิดอุบัติเหตุเนื่องจากช่วงเวลานั้นเป็นช่วงที่พนักงานเหมืองถ่านทำการประท้วงและนัดหยุดงานกันจึงส่งผลให้เรือหลายลำต้องจอดแช่อยู่ที่ท่าเรือนั้นเนื่องจากไม่มีถ่านหินเป็นเชื้อเพลิงไว้ใช้สำหรับในการเดินทางแต่เนื่องจากไวท์สตาร์เป็นสายการเดินเรือที่ใหญ่จึงมีถ่านหินที่ตุนไว้อยู่บ้างนะครับทำให้เรือไททานิกนั้นสามารถเดินทางต่อได้จากการที่ท่าเรือค่อนข้างคับคั่งเมื่อไททานิกอันเป็นเรือขนาดใหญ่มหึมาคานออกจากท่าเรือจึงมีผลทำให้การเคลื่อนตัวของเรือนั้นทำให้น้ำกระเพื่อมและเกิดแรงดูดมหาศาลดึงเรือที่อยู่ใกล้เคียงเข้าหาเรือไททานิกและถูกกระแสน้ำดูดจนเกือบมาชนกับเรือไททานิกโดยห่างเพียง1 เมตรกว่าเท่านั้นเองนะครับโชคดีนะเนี่ยที่เป็นเรือออกทันนี่ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับสำหรับเรือลำใหญ่ที่ต้องใช้พลังงานเยอะในการคานไปข้างหน้าเมื่อออกจากท่าเรือเซาท์แฮมป์ตันไททานิกมุ่งหน้าไปยังเมืองแชร์บรูคของฝรั่งเศสเพื่อไปแวะรับผู้โดยสารอีกนะครับต่อมาวันที่11 เมษายนไททานิกได้แวะที่ท่าเรือควีนทาวน์ในไอร์แลนด์และเวลา 13:30 น.ไททานิกก็ถอนสมอเรือและมุ่งหน้าไปยังสหรัฐอเมริกาและไม่มีใครทราบเลยว่าการถอนสมอเรือครั้งนั้นเป็นการถอนสมอเรือครั้งสุดท้ายและไททานิกจะจากไปอย่างไม่มีวันกลับต่อมาเมื่อวันที่ 12 ถึง 13 เมษายน ปีคศ 1912 วันนั้นเป็นวันทะเลสงบและอากาศแจ่มใสอากาศดีแบบสุดๆเลยก็ว่าได้การเดินทางนั้นก็เป็นไปอย่างราบรื่นผู้โดยสารบนเรือต่างตื่นเต้นกับการเดินทางอันหรูหราในครั้งนี้มันก็เกิดใหม่เลือดเต็มหลอด แล้วถ้าพ่อพี่มาเล่นเราตายอ่ะ ก็ไม่ต้องไปงานศพก็เกิดใหม่เลย แล้วถ้าแม่พี่เล่น เข้าเรื่องซอมบี้โหมดเล่น คือประสบการณ์ครั้งแรกที่พวกเขาได้สัมผัสและมันช่างเป็นอะไรที่วิเศษสุดๆเหลือเกิน ใส่มือเห็ด ต่อ เอา มา บ่ เมื่อวันที่ 14 เมษายน ตามกำหนดการเดิมนะครับเช้าวันอาทิตย์ที่ 14 เมษายนเนี่ยจะต้องมีการซ้อมการใช้เรือชูชีพ โดยมีผู้โดยสารเนี่ยฝึกซ้อมด้วย แต่การซ้อมนั้นก็ได้ถูกยกเลิกไป แม้สมัยนั้นจะมีระบบโทรศัพท์เกิดขึ้นแล้วก็ตาม แต่การติดต่อด้วยเสียงพูดระหว่างเรือกับแผ่นดินยังไม่สามารถทำได้นะครับ ระบบที่มีอยู่ในตอนนั้นก็คือวิทยุโทรเลข ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นการส่งรหัสด้วยคลื่นวิทยุและในเรือแต่ละลำเนี่ยก็จะมีห้องวิทยุโทรเลข ซึ่งมีเจ้าหน้าที่คอยรับส่งข้อความโดยเฉพาะ ห้องส่งวิทยุโทรเลขบนเรือเดินสมุทรในยุคนั้นมีวัตถุประสงค์เพื่อบริการแก่ผู้โดยสารเป็นหลักนะครับ เพราะการเดินทางโดยทางเรือนั้นต้องใช้เวลานานหลายวันจากวันเป็นเดือน ดังนั้นเนี่ยการติดต่อกับผู้ที่อยู่บนบกจึงเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับผู้โดยสารนะครับ
ในเรือไททานิคก็เช่นเดียวกันนะครับห้องวิทยุโทรเลขนั้นมีไว้เพื่อบริการผู้โดยสารเป็นหลักเจ้าหน้าที่วิทยุโทรเลขนี้ไม่ใช่พนักงานประจำเรือนะครับแต่เป็นพนักงานของบริษัทมาโคนีซึ่งเป็นต้นตำรับในการสื่อสารด้วยวิทยุโทรเลขโดยตรงนะครับเนื่องจากไททานิคนั้นเป็นเรือขนาดใหญ่บรรจุผู้โดยสารได้มากดังนั้นเนี่ยปริมาณการใช้บริการส่งวิทยุโทรเลขนี้ก็ต้องเพิ่มมากขึ้นเป็นธรรมดาพนักงานรับส่งวิทยุโทรเลขนี้นะครับจะต้องทำงานค่อนข้างจะหนักเรียกได้ว่าไม่ได้ลุกขึ้นไปขี้ไปเยี่ยวเลยทีเดียว